ครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับในรถ Toyota Revo คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมเข้าไปนะครับวันนี้เราก็ได้เลือกใช้แผ่นแดมซึ่งมีคุณภาพของตัวแคลิเบรตนะครับมาทำการแดมเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการซับเสียงพวกค่าพวกไวซ์เบชันนะครับแล้วดูการแดมของทางทีมงาน Overhaul Sound แล้วใช่ไหมครับเวลาแดมปุ๊บนะฮะมันจะต้องขึ้นลายตัวบอดี้เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าการยึดเกาะระหว่างแดมกับตัวบอดี้รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างนะครับเจ้าตัวแผ่นแดมให้มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับโดยการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อจะทำให้โครงสร้างของตัวแผ่นแดมนะครับมีความแข็งแรงแล้วเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นเห็นไหมครับหลังจากที่เราต้องการนะครับทำเจ้าตัว enforcement เสร็จแล้วนะครับดูการยึดเกาะนะและการซับเสียงครับซับเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวพาสซีฟของทางทีมงาน Overhaul Sound และเห็นไหมครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับมาทำการยึดเห็นไหมครับเวลาปิดประตูปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการหลุดร่วงนะครับแล้วดูการไวสายนะฮะเราได้เลือกใช้สายมีคุณภาพของยี่ห้อเบลิกนะฮะซึ่งเป็นสายมาตรฐาน OFC นะฮะมาทำการไวสายเข้าไปนะครับพร้อมกับนำเจ้าขั้วเทอร์มินอลนะฮะมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์นะครับซึ่งทางลูกค้าได้มอบความไว้ใจนะครับนำรถมาให้ทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์นะครับทำการติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับก็คือการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวสเปเซอร์ขึ้นมาใหม่นะครับให้มันเหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นนะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพงชุดใหม่เข้าไปปุ๊บติดตั้งปุ๊บนะครับมันจะได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับกว่าการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งในรูปแบบเดิมนะครับก็จะใช้เจ้าตัวสเปเซอร์ที่เป็นรูปวงแหวนนี้ฮะอาจจะเป็นยางนะครับหรือจะเป็นพลาสติกนะครับติดตั้งกันในรูปแบบเดิมๆนี้นะครับคุณก็ได้มิติและวิธีเสียงในรูปแบบเดิมๆแล้วมาดูงานติดตั้งของทางทีมงาน Overhaul Sound และชมกันครับเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนชุดใหม่เข้าไปนะครับก็จะใช้เป็นเจ้าตัวสเปเซอร์นะครับซึ่งเป็นรูปวงแหวนนะครับหรือจะเป็นพลาสติก ABS นะครับเวลาติดตั้งนะครับเราก็ติดตั้งกันในรูปแบบนี้นะครับเราก็ได้มิติและวิธีเสียงในรูปแบบเดิมนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์ครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดความแข็งแรงก่อนนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมเข้าไปนะครับเพื่อลดค่าพวกไวซ์เบชันนะครับทำให้โครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับดูการแดมของทางทีมงาน Overhaul Sound ราชพฤกษ์ครับเวลาแดมเสร็จแล้วนะครับมันจะต้องขึ้นลายตัวบอดี้เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าการแดมนะฮะระหว่างแดมกับตัวบอดี้รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเราแดมเสร็จแล้วปุ๊บเรายังมาทำสร้างเจ้าตัวโครงสร้างเจ้าตัวแผ่นแดมให้มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นโดยการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเป็นทำการปั๊มนะฮะเพื่อให้โครงสร้างของเจ้าตัวแผ่นแดมมีความแข็งแรงนะครับแล้วดูการทับเสียงครับนะฮะทับเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนเห็นไหมครับเราดีไซน์เจ้าตัวสเปเซอร์ให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นเห็นไหมครับมันจะได้มิติและวิธีเสียงที่ดีเห็นไหมครับและนอกจากนั้นเห็นไหมครับเรายังได้นำเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับซึ่งเป็นตัวบล็อกนะฮะไม่ให้เกิดการรั่วไหลของเสียงภายในแผงประตูนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับในรถ Toyota Revo คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลงมาทำการทดสอบฟังนะครับให้สังเกตนะครับมิติและวิธีเสียงนะครับจะอยู่บนแดชบอร์ดนี้นะครับเราทดสอบฟังดูนะครับ I've been trying to hold back the hand of time Yeah I've been sleeping babe I've been trying to hold back the hands of time
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังครับแค่เราเปลี่ยนลำโพงนะครับปิ้นเลนส์ชุดหน้าชุดหลังนะครับแล้วก็ได้การออกแบบติดตั้งที่ดีๆนะครับแล้วก็ได้มิติแล้ววิธีเสียงอยู่บนแดชบอร์ดเห็นไหมครับการฟังนะครับได้เสียงกลางที่โปร่งใสกังวานนะครับเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพงมิดเลนส์ของทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาอยู่แล้วนะครับแต่รู้สึกว่าเสียงกลางรู้สึกว่าจมอยู่ระดับแนวหน้าอกตรงนี้เราก็สามารถนะครับนำรถมาให้ทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงมิดเลนส์ของท่านใหม่นะครับแล้วท่านก็จะได้มิติและวิธีเสียงที่ดีเหมือนรถ Toyota Revo คันนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota Revo คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้านะครับถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ